สวัสดีครับวันนี้แอดมินจะมารีวิวท่อ PR2 Gp2 Kevlar ซึ่งท่อตัวนี้มีคุณสมบัติหรือมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันได้เลยครับอันดับแรกนะครับเรามาดูในส่วนของกระบอกของ Gp2 Kevlar เป็นกระบอกที่ทำมาจาก Kevlar Prepreg Grade High Temp ซึ่งคุณสมบัติเด่นๆก็คือเป็นเคปลาร์ที่ทนความร้อนสูงและแถมยังมีน้ำหนักเบาด้วยต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนประกอบที่เป็นฝาท่อของ Gp2 นะครับฝาทางเข้าของ Gp2 จะมีลักษณะเป็นปากตัดเฉียงฝาทางเข้าออกรวมไปถึงสายรัดและรีเวททำมาจากสแตนเลสเกรด304ซึ่งเป็นสแตนเลสกันสนิมต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนประกอบภายในของท่อ Gp2 Kevlar กันส่วนประกอบภายในของท่อ Gp2 Kevlar เนี่ยจะมีตะแกรงอยู่ซึ่งตะแกรงตัวเนี้ยผลิตมาจากสแตนเลสเกรด304จุดเด่นของตะแกรงนี้ก็คือมีรูขนาดที่เล็กเพื่อที่จะช่วยยืดอายุการใช้งานของใยแก้วไม่ให้ความร้อนเนี่ยทำลายใยแก้วมากเกินไปในการขับขี่แต่ละรอบใยแก้วนะคะทางร้านเราจะใช้ใยแก้วซิลิก้าไฟเบอร์อัดแท่งซึ่งเป็นใยแก้วที่มีคุณสมบัติทนความร้อนสูงและยังเสริมด้วยใยสแตนเลสและมุ้งสแตนเลสอีก3ชั้นครับสำหรับปลายท่อ PR2 Gp2 Kevlar นี้นะครับราคาไม่แพงมากแค่ 4,500 บาทเท่านั้นสามารถสั่งซื้อได้จากทางอินบ็อกซ์ของเพจหรือตัวแทนจำหน่ายของ PR2 ได้ทุกสาขาเลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ